วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงสอมาเลาะหาอยู่หากินเป็นประจำคือเก่าครับผมวันนี้สิพาพี่พ่อน้องไปเก็บเห็ดครับยอดท้ายบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันครับเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับเห็ดเปิงทหารดอกหนึ่งครับดอกแรกแหกมันไปครับเห็ดน้ำแป้งดอกหนึงครับเห็ดน้ำแป้งครับดอกใหญ่อยู่เห็ดน้ำแป้งกับแกงแซ่บเพื่อกันครับดีแล้วครับสองดอกละมั่งติดกันนี่ครับดอกนึงอ๋อได้อยู่แข็งดีอยู่เบิ้งไปครับเห็ดน้ำแป้งดอกนึงครับไปกันเลยครับเห็ดน้ำแป้งดอกนึงครับหาไปครับโอ้มาสาโพดมันเป็นเสียนะครับเห็ดทานสั่งเห็ดน้ำแป้งดอกนึงครับค่อยเก็บไปดอกใหญ่อยู่ครับ
เฮ็ดน้ำแป้งดอกหนึงครับดอกใหญ่อยู่อึ๊บไปครับเฮ็ดน้ำแป้งดอกหนึงครับงามอยู่เฮ็ดแดงหน่อยดอกหนึงครับได้อยู่เป็นตะได้ปนมาน้อมันเฮ็ดน้ำแป้งดอกหนึงครับใส่พุ่มใหม่ดอกง่ายอยู่นอกนี่เนาะโอ้เฮ็ดนาแหละเฮ็ดนาแหละเฮ็ดทานครับดอกง่ายอยู่3-4 ดอกนี่น้ำกันแมงมุมงามอยู่ครับมันแข็ง3-4 ดอกค่อยๆเก็บไปครับทานหน่อยครับ2 ดอกวันนี้ครับจูบมันแมนมาได้ครับแน่นี่คือแม่น้องนะมันพ่วงติออกครับนี่เฮ็ดทานเฮ็ดคกเฮ็ดขาตั้มครับนี่เก็บตึมกันไปซะก่อนไปครับ1ครับคอยเก็บไปคกเฮ็ดตีนตั้มไปจังสี่ละครับดอกนี้อุ่นซุ่มหนึ่งเดี๋ยวคอยเก็บไปครับเด็ดตาก่อนมีดอกนึงครับไปครับมีดอกนึงครับโอ้จักรจันทร์ไงครับนี่เก็บกับแมงดาเลย
ครับดอกนึงครับใกล้เฮ็ดนานเลยเฮ็ดนานเลยนะมุมได้อยู่ครับได้วะได้อยู่นะโอ้ยบ่ได้ดอกครับเสียซะเฮ็ดพึ่งครับดอกใหญ่ก็มีดอกนี้ก็ใหญ่ครับนี่โอ้ใหญ่อยู่ครับใหญ่เลยคูณสองดอกในครับใหญ่อยู่ครับฝนก็ใกล้สิตกแล้วครับเดี๋ยวจังน้อยก็ดอกใหญ่อยู่ครับฝนก็ใกล้สิมาแล้วฟ้ามืดแล้วครับนี่เฮ็ดก็พอได้เก็บอยู่ดอกใหญ่บ่ครับโอ้บ่หน่อยเลยดอกปูนเฮ็ดนั่นแหละดอกนึงครับงามเลยยังไปเก็บเอา3 ดอกครับเอาได้บ่น้อยนี่เนาะก็เอาได้อยู่ครับถือฝน3 4 ดอกดอกนี้ดอกนี้4 ดอกสรุปผลงานกันเลยครับฝนไก่สีมาแล้วได้หลายเติบอยู่ครับเพราะได้แกงอยู่ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครับผมพอกันไหมแต่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ